สร้างโรงจอดรถแมคโครจอดรถ10ล้อใหญ่ๆหน้ากว้าง20เมตรไม่มีเสากลางระยะห่างเสาห่างถึง8เมตรเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าออกของรถใหญ่เรามีวิธีการทำอย่างไรวันนี้ผมพามาดู EP แรกที่เป็นการตั้งเสาและจะพาไปดูจนจบงานเพื่อนๆฝากติดตามมันด้วยนะครับสวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับแอปปิ้งมีบ้านนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนมาดูการขึ้นโครงสร้างเสานะครับอาคารขนาดหน้ากว้าง20เมตรลึกเข้าไป80เมตรมาดูว่าผมทำกันอย่างไรนะครับอันนี้จะพิเศษกันนิดนึงเพราะว่ามันมีเพจติดมาแล้วนะครับใครสนใจเราสร้างโกดังโรงงานนะครับโทรมาได้เลยครับเบบี้บ้าน08170521132ทำที่ไหนตามใต้ลิงก์นี้นะครับไปรับชมกันวันนี้มาสร้างโรงจอดรถแมคโครกับจอดรถ10ล้อให้กับลูกค้านะครับหลังนี้ลูกค้าเป็นผู้รับเหมารายใหญ่ของประเทศเลยเรามาขึ้นโครงสร้างชุดบนเพื่อเป็นโรงจอดรถให้อาคารหลังนี้จะพิเศษตรงที่ว่าลูกค้าเนี่ยได้ทำงานฐานรากมาเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นฟุตติ้งต่อหม้อติดเพลทวางเจโบนไว้ให้ผมหมดแล้วผมเอาแบบเก่ามาโมดิฟายให้เข้ากับระบบสำเร็จรูปของเราเท่านั้นหลังนี้เป็นอาคารขนาดหน้ากว้าง20เมตรโดยที่ไม่มีเสากลางความยาวทั้งหมด80เมตรเลยนะครับความกว้างของช่องเสาระยะ80เมตรเนี่ยคือ8เมตรเพราะว่าเราต้องการให้รถแมคโครหรือรถ10ล้อเนี่ยเข้าออกได้อย่างสะดวกเวลาจอดนะครับแล้วก็ความสูงด้านหน้าหัวเสาอย่างเดียวเนี่ยคือ8เมตรด้านหลังอยู่ที่6เมตรยังไม่รวมความสูงโครงทับนะครับวันนี้ EP นี้เนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูว่าเราติดตั้งเสาที่เราผลิตมาจากโรงงานเข้ากับเพลทเจโบนของลูกค้าอย่างไรนะครับแล้วก็มีรูปแบบมีขนาดของอาคารเนี่ยเป็นรูปแบบไหนเดี๋ยวพามาชมกันเลยก่อนอื่นผมพาไปดูแบบวิศวกรรมกันสักเล็กน้อยนะครับหลังนี้เนี่ยฝั่งด้านหน้ากว้างที่เป็นขนาด80เมตรด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเราออกแบบให้เป็นเสาไวแฟง300คูณ150หรือ30เซนคูณ15เซนส่วนฝั่ง20เมตรเนี่ยที่ไม่ได้รับอะไรเลยเนี่ยเราออกแบบให้อยู่ที่ขนาด200คูณ100นะครับไวแฟงก็คือ200คือ20เซนคูณ10เซนมีตัวคาด้านรอบเราออกแบบให้เป็นตัวไวแฟง150คูณ75แล้วก็คือ15เซนคูณกับ 7.5 เซนแล้วก็จะมีโครงทัดขนาดใหญ่ยาวประมาณ24เมตรนะครับอาคารมันใน20เมตรแต่ว่ามีการยื่นหน้ายื่นหลังอย่างละ2เมตรทำให้โครงทัดเนี่ยยาวถึง24เมตรโดยประมาณนะวันนี้เราเริ่มติดตั้งเราผลิตโครงสร้างเสาเนี่ยมาจากโรงงานเรียบร้อยเชื่อมเพลทมาแล้วเรียบร้อยแต่ว่าลูกค้ามีเพลทฝังอยู่ผมใช้การเชื่อมเพลทเอามายึดเข้ากับเจโบนแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมติดเข้าไปแต่มาดูกันทีละขั้นตอนนะครับเริ่มต้นเลยก็คือเราจะทำการเอาเสาที่เราผลิตนะครับเข้ามาใช้เครนเนี่ยยกแล้วก็เข้ามาเสียบกับเจโบนที่ลูกค้าวางไว้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าระยะเจโบนที่ลูกค้าวางไว้เนี่ยผมมายิงกล้องทวนสอบแล้วก็พบว่าระยะมันแทบจะไม่มีปัญหาเลยนะครับก็นิดหน่อยซึ่งในส่วนนี้ทางโรงงานผลิตของเรานะครับก็ได้ทำการสล็อตรูเพื่อไว้สำหรับปรับตัวตำแหน่งของเสาให้มันได้แนวได้ดิ่งได้ง่ายนะครับดังนั้นตรงนี้เพื่อนๆถ้าเกิดวางเจโบนเอาไว้แล้วถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามมาตรฐานวิศวกรรมไม่ต้องกังวลเลยนะผมสามารถผลิตเสาไปติดตั้งได้ทั้งหมดเลยหลังจากนั้นเราก็ติดตั้งเสาไปเรื่อยๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าสเต็ปแรกในการติดตั้งเสาเนี่ยเราจะล็อกแบบธรรมดาก่อนปรับระดับแค่เบื้องต้นนะยังไม่ได้ทำการเชื่อมยังไม่ได้ทำการจัดดิ่งอะไรขนาดนั้นถ้าใครเคยตามผมมาหลายๆคลิปจะรู้ว่าสาเหตุที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเรามัวมาจับดิ่งทุกต้นตั้งแต่แรกนะครับค่าเครนมันจะโอ้โหบานปลายมากเลยดังนั้นเริ่มต้นเนี่ยเราใช้เครนเราจ่ายวันละหลายหมื่นนะ10,000 กว่าบาทดังนั้นเราติดตั้งเสาให้ครบถ้วนก่อนปรับระดับขนาดเขาเรียกว่าปรับระดับสักส่วนหนึ่งก่อนให้พอได้แล้วเดี๋ยวพอเสามันตั้งได้แล้วเนี่ยเราค่อยใช้คนในการมาทำการปรับค่าเสาต่างๆโดยที่ไม่ต้องใช้เครนและทำให้ตรงนั้นเราสามารถทำงานได้อย่างละเอียดโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเครนก็อย่างที่บอกนะครับไอ้พวกนี้มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วแต่ช่างแล้วแต่วิศวกรที่ออกแบบ
ดังนั้นเพื่อนๆลองแนะนำผมมาได้หรือว่าถ้าใครมีไอเดียอื่นก็ลองแนะนำกันมาดูนะครับหลังจากติดตั้งเสาเรียบร้อยแล้วถ้าในแบบมันมีคานลัดรอบเข้ามานะครับซึ่งหลังนี้มีโดยส่วนใหญ่อาคารที่หัวเสาเกิน7 เมตรจะมีคานลัดรอบวิ่งรอบอาคารเพื่อให้เสาแต่ละเสามันดึงรั้งกันนะครับทำให้มันปลอดภัยต่อการไม่ล้มเมื่อเรายังติดตั้งไม่เสร็จโดยปกติผมจะพยายามติดตั้งคานลัดรอบให้จบภายในวันที่เราติดตั้งตัวเสาอย่างหลังนี้ช่วงเสามันห่างกัน8 เมตรนะครับทางเราออกแบบตัวคานลัดรอบเนี่ยไว้ที่ไวแฟง150 คูณ 75ซึ่งโดยปกติเราใช้เป็น4 คูณ 4ก็เพียงพอนะแต่ว่าหลังนี้มันค่อนข้างห่างนะเสาเมื่อเราต้องติดตั้งคานลัดรอบภายในวันที่กำหนดนะพวกนี้เราออกแบบกระบวนการมาแล้วคือทุกๆเสาเราจะมีการเชื่อมเพลทและเจาะรูไว้ไม่ต้องคอยมาเชื่อมเองทีละต้นนะครับเพียงแค่เรายกตัวคานลัดรอบให้ตรงกับรูที่กำหนดแล้วเราก็ใส่โบนแล้วก็ยิงเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้งคานลัดรอบในระบบสำเร็จรูปที่เราออกแบบเอาไว้ยังไงตรงจุดนี้ถ้าท่านใดเคยมีประสบการณ์หรือมีไอเดียในการทำที่มันง่ายกว่าของที่ผมออกแบบเอาไว้นะครับยังไงลองแชร์มาเป็นไอเดียให้เพื่อนๆลองฟังกันหน่อยนะครับซึ่งก็บอกว่าการติดตั้งคานลัดรอบเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะเราจะใช้การเชื่อมทีละจุดซึ่งมันค่อนข้างช้ามากตอนนี้เราปรับปรุงพัฒนามาเรียบร้อยแล้วท่านใดสนใจให้ผมสร้างโกดังโรงงานอาคารจอดรถขนาดใหญ่ลักษณะอย่างหลังนี้นะครับโทรมาได้เลยครับหรือแฮปปี้บ้าน0817052132หรือถ้าไปที่ Line @happy มีบ้านได้นะครับเราทำราคาด้วยระบบสำเร็จรูปให้ทุกท่านได้ดูก่อนเลยว่าสิ่งที่ทุกท่านต้องการเนี่ยราคาโดยประมาณมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าท่านต้องการทำทั้งระบบเราก็ทำได้หรือถ้าต้องการทำเฉพาะโครงสร้างชุดบนก็ทำได้เช่นกันแล้วก็ท่านใดยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Happy มีบ้านของผมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับหลายๆท่านช่วงนี้ฟีดมันขึ้นน้อยนะยังไงก็ช่วยๆกันกดไลค์กดแชร์ข้อมูลดีๆต่างๆเหล่านี้จะได้กระจายไปยังสู่ผู้ที่กำลังจะตัดสินใจสร้างโกดังโรงงานได้เห็นได้มีความรู้เพิ่มเติมกันไปนะครับมาดูของเรากันต่อนะเราก็จะติดตั้งคานรัดรอบนะครับไปเรื่อยๆทุกจุดไล่กันไปแต่ละเสาไปนะครับเพื่อให้มันครบรอบของตัวอาคารอย่างหลังนี้นะครับเราขนาดอยู่ที่20 คูณ 80ก็คือ 1,600 ตารางเมตรเราใช้เวลาติดตั้งเสากับคานรัดรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 วันนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างรวดเร็วมากๆเลยถ้าเทียบกับระบบการก่อสร้างแบบเก่าๆที่ต้องมาคอยกรอกคอนกรีตมาทำคอนกรีตเสาอย่างเงี้ยครับแต่ก็แน่นอนนะว่ามันมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไปเราก็คงเอามาเทียบกันขนาดนั้นไม่ได้มันก็เสาคอนกรีตก็จะมีข้อดีในรูปแบบหนึ่งเสาเหล็กก็จะมีข้อดีในรูปแบบหนึ่งยังไงทุกท่านลองเลือกให้ตรงกับวัตถุประสงค์การใช้งานกันดูโดยสรุปหลักๆถ้าท่านใดต้องการสร้างอาคารโรงจอดรถนะครับผมให้คำนึงอยู่หลักๆดังนี้เลยคือ 1. เรื่องของขนาดตัวความกว้างความลึกของตัวอาคารทุกท่านต้องสามารถเขาเรียกว่าสร้างรถจอดรถเข้าไปข้างในได้2คือความสูงของตัวอาคารเราต้องพิจารณาความสูงหลังจากที่เราจอดอย่างเช่นแมคโครเราจอดท่าไหน10 ล้อเราจอดยังไงซึ่งถ้าความสูงรถทั่วไปเนี่ย5 เมตรขั้นต่ำเนี่ยจอดได้แล้วแต่ถ้าต้องการจอดแมคโครโดยการยกงวงยกอะไรอย่างเงี้ยทุกท่านต้องลองไปวัดดูอาจจะต้องสูงให้เกิน8 เมตรขึ้นไปอย่างหลังเนี้ยด้านหน้า8ด้านหลัง6สามารถจอดแมคโครแบบแนวปกติได้ต่อมาเรื่องของระยะเบเสาระหว่างเสาถึงเสาโดยปกติถ้าผมทำเนี่ยมันจะอยู่ที่6 เมตรเพื่อให้มันเกิดความประหยัดในการออกแบบแต่ว่าถ้าหลังเนี้ยมันใช้งานยากนะ6 เมตรมันแคบเกินไปเขาเลยออกแบบที่เป็น8 เมตรก็ต้องยอมจ่ายเพิ่มกันนี่คือทั้งหมดในการออกแบบโรงจอดรถแมคโครนี่คือการขึ้นโครงสร้างเสานะครับใครมีข้อติชมแนะนำอะไรก็ลองทักมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับใครสนใจเราสร้างโกดังโรงงานโทรมาได้ครับหรือแฮปปี้บ้าน0817252132ทำมาดีอะไรตัดแต่เล็กนี้นะครับผมแล้วเจอคลิปต่อไปสวัสดีครับ